กันเป็นครั้งแรกนี่จะพูดโดยหัวข้อว่าเรื่องควรทราบก่อนลงมือปฏิบัติมันก็ว่าเราจะปฏิบัติธรรมะวิปัสสนานี่มันมีเรื่องที่ควรจะทราบก่อนหน้านั้นให้เข้าใจกันให้เป็นที่ถูกต้องมันจะได้มีความพอใจความตั้งใจความภาคเพียร คือมันต้องรู้ว่าดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรเสียก่อนมันจึงจะปฏิบัติมาอย่างนั้นมันก็ไม่มีจิตใจไหนจะมาปฏิบัติรู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรดีอย่างไรแล้วก็มันก็ชวนให้พอใจที่จะปฏิบัตินี่เรียกว่ารู้ว่าทำไปทำไมเสียก่อนแล้วจึงค่อยรู้ว่าจะทำกันอย่างไร ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องงมง่ายทำไปมันไม่รู้ทำทำไมเป็นไสยศาสตร์ไปเลยเป็นขลังเป็นศักดิ์สิทธิ์ไปตรงนั้นคอยตั้งใจดีที่สุดก็จะเข้าใจแน่ชัดลงไปว่าทำทำไมจะได้ประโยชน์อะไร ที่นี่ก็ให้รู้ว่าเรามีเดิมพันหรือทุนรอนก็ได้ที่ธรรมชาติให้มาในเราที่มันจะใช้อะไรได้หลายๆอย่างหลายๆอย่างมีประโยชน์ จะได้ใช้ให้มันมีประโยชน์ถึงที่สุดไม่เป็นหมันแต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องสูงขึ้นไปคือเรื่องทางจิตทางวิญญาณธรรมชาติให้จิตใจมาชนิดที่จะรู้อะไรได้แล้วก็ทำอะไรได้ป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้เรียกว่าจงพยายามใช้เดิมพันธรรมชาติของจิตที่มันทำอะไรได้ดีให้เป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นมันเสียเลย เรื่องนี้ควรจะทราบว่าปฏิบัติธรรมะดับทุกข์นี่มันเป็นเรื่องเก่าแก่จนพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าท่านก็เดินตามรอยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนู่นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้ปฏิบัติกันมาอย่างไรดับทุกข์ได้อย่างไรแล้วก็ว่างหายไปพักหนึ่งเรื่องท่านว่าค้นพบใหม่พบรอยนี่อีกใหม่ก็เดินตามรอยนั่นอีกเนี่ยเป็นของเก่ามากถึงขนาดนี้ มันก็ไม่ควรจะพูดว่าเก่าหรือใหม่คือมันเป็นอย่างเดียวอย่างนี้ใช้ได้ตลอดไปไม่มีเก่าแล้วก็มันไม่มีอะไรใหม่ที่จะแปลกออกไปมันก็ไม่มีเชื่อมันจะเก่าจนใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีธรรมะนี่เป็นอย่างนี้ก็ควรจะรู้ไว้เดี๋ยวนี้เราจะศึกษาอานาปานสติคือการปฏิบัติเพื่อควบคุมการหายใจเข้าออกให้ถูกต้องให้เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วก็ดับทุกข์ป้องกันการเกิดทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงเรื่องนี้ก็เก่าเหลือประมาณนะมนุษย์ช่วงดึกดำบรรพ์นู่นเขารู้คนพบวิธีหายใจอย่างไรจะได้เอาชีวิตที่เรียกว่าปราณที่มีอยู่ตามธรรมชาตินี่สูดเข้าไปให้มากอย่างเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ใหม่ๆนี่ก็จะพูดว่าจะหายใจอย่างไรที่จะสูดเอาออกซิเจนเข้าไปได้มากที่สุดให้เป็นประโยชน์มากที่สุดสมัยโน้นเขาก็พูดว่าจะหายใจอย่างไรจึงจะสูดเอาสิ่งที่เรียกว่าปราณนั่นเข้าไปได้ให้มากที่สุดนี่ทำกันมาได้นมนานก่อนพุทธกาลนานไกลนั่นก็รู้จักทำกันมาเรื่อยๆแหละประชาชนในถิ่นนั้นในอินเดียสมัยนั้นรู้จักหายใจให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ขอให้รู้ว่ามันเป็นวิธีที่สืบกันมาเก่าแก่หรือโบราณนานไกลทีเดียวหายใจทีเดียวจนกระทั่งว่านะฝึกดีแล้วจนกระทั่งหายใจทีเดียวจิตเกลี้ยงไม่มีความหม่นหมองอะไรใดๆเหลืออยู่ในจิตคุณต้องรู้เป็นล่วงหน้าไว้ว่าฝึกการหายใจตามระบบแบบที่วางไว้เป็นลำดับจนถึงที่สุดจนหายใจอยู่ด้วยจิตที่เกลี้ยงไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์รบกวนพอความทุกข์เกิดขึ้นมากิเลสเกิดขึ้นมาหายใจทีเดียวไล่ไปหมดเลยสามารถจะขับไล่กิเลสขับไล่ความทุกข์ออกไปจากจิตด้วยการหายใจครั้งเดียวนั่นแหละทีเดียวเท่านั้นแหละนี่ฝึกกันจนถึงอย่างนี้นะคิดดูมันเป็นอย่างไรมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเด็กๆนะแต่มันก็ไม่เหลือวิสัยแล้วนี่ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเราจะฝึกวิธีการหายใจที่เรียกว่าอานาปานสตินี่เรื่อยไปจนถึงขนาดที่ว่าหายใจจิตเกลี้ยงหายใจทีเดียวจิตเกลี้ยง ไอ้สิ่งร้ายกาจที่จะมารบกวนจิตใจเนี่ยมันควรจะรู้กันแล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้เพราะประมาทหรือโง่เกินไปก็ได้อยากจะพูดอย่างนี้เลยสิ่งที่เป็นอารมณ์ร้ายที่จะมารบกวนจิตใจเป็นกิเลสเป็นความเศร้าหมองนั่นน่ะมันมีอยู่หลายอย่างที่พอจะยกมาเป็นตัวอย่างได้คุณฟังให้ดีว่ามันมีแล้วอย่างไรเคยมีแล้วอย่างไรข้อที่หนึ่งเรียกว่าความรักทางเพศนั่นแหละเกิดขึ้นแล้วมันกัดกินหัวใจอย่างไรเดือดร้อนวุ่นวายอย่างไรนี่ความรักข้อที่สองความโกรธขัดใจเป็นไฟเป็นฟืนเป็นไฟข้อที่สามความเกลียดนึกดูสิสิ่งที่เราเกลียดมันเป็นอย่างไรบ้างเกลียดแล้วมันเป็นอย่างไรมันติดอยู่ในใจน่าจะไม่เห็นหน้ากันมันก็ยังเกลียดพอเห็นหน้ากันมันยิ่งเกลียดใหญ่แล้วความกลัวนั่นกลัวนี่ภาวะสะดุ้งก็มีระแวงอยู่นิดหน่อยในใจตลอดไปก็มีระแวงเป็นความกลัวเกิดขึ้นแล้วรบกวนความสงบสุขอย่างไรให้ความตื่นเต้นมีอะไรหน่อยก็ตื่นเต้นเพราะประหลาดทุกคนเราก็ชอบดูของประหลาดที่เกิดความตื่นเต้นอยู่เสมอเหมือนกันใจก็ตื่นเต้นจนเป็นนิสัยจนจะไปดูฟุตบอลไปดูแข่งขันไปฟังดนตรีฟังเพลงเต้นรำอะไรก็ตามซึ่งดูแล้วฟังแล้วมันตื่นเต้นคอยมองดูความตื่นเต้นนั้นน่าจะเป็นความสนุกสนานอร่อยกับจิตใจแต่ว่ามันทำลายความสงบสุขเพราะมันไม่ใช่ความสงบเพราะมันเป็นความตื่นเต้นวุ่นวายโกลาหลถ้าความตื่นเต้นได้มันมีจิตใจสูงมากไปดูการประกวดไปดูอะไรที่เขาตื่นเต้นกันนักกันดูกายกรรมชั้นเอกของโลกที่มาแสดงนี่มันก็ตื่นเต้นถ้าไม่ตื่นเต้นมันเป็นอย่างไรมันก็เก่งกว่าเหนือกว่าแต่คนมันก็ไม่ชอบเพราะคนมันชอบตื่นเต้นมันชอบให้อะไรมากระตุ้นให้ตื่นเต้นแล้วก็สบายไปเลยเพราะความตื่นเต้นนี่เพราะมันไม่รู้ว่าความตื่นเต้นนั้นมันไม่ใช่ความสงบมันเป็นอุปสรรคแห่งความสงบถ้ายังรักความตื่นเต้นอยู่ก็ไม่ต้องมาฝึกสมาธิที่มันจะควบคุมความตื่นเต้น ทีนี้ก็ความวิตกกังวลด้วยสิ่งที่ยังไม่มาถึงเป็นอนาคตอยู่ข้างหน้าก็วิตกกังวลอย่างนั้นเรื่อยไปมันเป็นอย่างไรมันรบกวนอะไรมันรบกวนประสาทมันรบกวนจิตใจมันรบกวนความสงบสุขวิตกกังวลทีนี้ก็อาลัยอาวรณ์หมายถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วล่วงลับไปแล้วก็เอามาอาลัยอาวรณ์อยู่
มันเป็นอย่างไรคิดดูมันก็ไม่ได้นอนไม่หลับทั้งนั้นวิตกกังวลก็นอนไม่หลับอะไรอาวรณ์ก็นอนไม่หลับใครบังคับจิตไม่ได้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละวิตกกังวลอะไรอาวรณ์อยู่นั่นยิ่งเป็นของรักของพอใจด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นมากอิจฉาริษยาความริษยานี่มันเป็นนิสัยมักจะมีเป็นนิสัยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็รู้จักอิจฉาริษยาเพื่อนฝูงมาตั้งแต่เล็กๆมันก็มีอยู่เป็นนิสัยนี่ก็เผาลนจิตใจมากไอ้คนถูกอิจฉาถูกริษยาไม่รู้ก็ได้แต่คนที่ริษยาเขานี่ร้อนเป็นไฟอยู่ตลอดเวลาคนถูกริษยาไม่รู้เรื่องก็ได้เนี่ยคิดดูมันเป็นมากๆขนาดนี้ความริษยาความหวงความตนีที่เหนียวนี่มันก็รบกวนจิตใจกลัวจะถูกขอแล้วก็ความหึงถ้าความหวงเป็นไปเข้มข้นก็กลายเป็นความหึงนี่มันเป็นเท่าไรมันมีฤทธิ์เดชเท่าไรมันรบกวนจิตใจเท่าไรนี่ขอให้ทุกคนเอาสิ่งเหล่านี้มาคำนวณดูเป็นอารมณ์ร้ายที่รบกวนจิตถ้าอารมณ์ร้ายเหล่านี้ไม่มีจิตจะเป็นอย่างไรจิตจะเกลี้ยงเกลาอย่างไรจะสงบเย็นอย่างไรจะเป็นอิสระอย่างไรจะเบาสบายเลือประมาณอย่างไรต้องรู้มันเป็นสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วก็ควรจะรู้ได้เองขอให้ช่วยระลึกเอามาทดสอบดูว่ามันเป็นอย่างไรมันควรจะกำจัดออกไปจะได้อย่างไรความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นความวิตกกังวลความอาลัยอาวรณ์ความอิจฉาริษยาความหวงความหึงนี่คงเป็นตัวอย่างสัก10 กว่าอย่างท่านที่ยังมีอีกมากเพียงแค่นี้ก็เป็นตัวอย่างพอที่จะได้ศึกษาดูว่ามันเป็นอย่างไรในบางกรณีมันก็ไฟไหม้ในบางกรณีมันก็น้ำท่วมในบางกรณีมันก็ถูกทิ่มแทงบางกรณีมันก็ถูกครอบงำบางกรณีมันก็ถูกผูกมัดมันเป็นสิ่งไม่พึงปรารถนาอย่างนี้ถ้าไม่ต้องการจะขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปยังรักมันอยู่ก็ไม่ต้องมาทำให้เสียเวลามาทำสมาธิอานาปานสติให้เสียเวลาเพราะว่าอานาปานสติต้องการเพื่อจะขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตจิตใจไม่ให้มันมีอยู่ในชีวิตจิตใจถ้าต้องการอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่ต้องการอย่างนี้ยังชอบอย่างนั้นอยู่ก็ไม่ต้องมาฝึกสมาธิให้เสียเวลาเปล่าๆนี่จึงเรียกว่าไอ้สิ่งที่ควรจะทราบกันเสียก่อนแต่ที่จะลงมือปฏิบัติเดี๋ยวนี้เรามีมองไกลกันไปถึงว่าเราจะมีจิตใจอย่างไรที่จะสามารถเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ในโลกในบ้านในเมืองในโลกที่มันรุนแรงมากขึ้นทุกที่ปัญหาต่างๆก็มากขึ้นทุกที่สิ่งยั่วให้รักให้หลงให้มีเรื่องมีราวก็มากขึ้นทุกที่เราจะมีจิตใจอย่างไรที่จะอยู่ได้ในโลกที่มันแสนจะมีปัญหาสิ่งที่เป็นความเจริญนั่นมันเพิ่มปัญหายิ่งเจริญก็ยิ่งมีปัญหายิ่งเจริญนั่นแหละมันยิ่งระวังให้ดีมันจะวินาศเพราะความเจริญนั่นมันยั่วยวนให้หลงรักหลงเกลียดหลงโกรธหลงกลัวไปสารพัดอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อแรกก็คือหลงรักหลงพอใจต้องการปรารถนาไม่มีที่สิ้นสุดมันก็แย่งชิงกันแล้วก็ทำอันตรายเบียดเบียนกันเป็นอันธพาลเข้าใส่กันทีนี้โลกทั้งโลกมันเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวอิจฉาริษยากันมากขึ้นแบ่งเป็นพวกเป็นฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายฝ่ายนายทุนฝ่ายชนกรรมาชีพ
เรานี่มันเป็นปัญหาทั้งนั้นเลยจะขจัดปัญหานี้ได้อย่างไรจะมีจิตใจอย่างไรถ้าต้องการอย่างนี้นั่นจึงจะมาทำการอบรมจิตใจให้ได้อย่างที่ควรจะเป็นทีนี้ก็มาถึงข้อหนึ่งที่พิเศษมากว่าถ้าเราฝึกจิตใจสำเร็จอานาปานสติโดยเฉพาะเนี่ยได้ตามความประสงค์แล้วพิเศษในข้อที่ว่าเราอยากจะมีความสุขอย่างไรทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้เราก็หายใจทีเดียวแล้วมีความสงบสุขเพราะว่าอานาปานสตินั้นแบ่งเป็น4 หมวดละ4 ขั้นหมวดที่2ฝึกจนมีปีติมีความสุขเกิดได้ทันอกทันใจเนื่องมาแต่หมวดที่1ฝึกฝนการหายใจอยู่ด้วยปีติหายใจอยู่ด้วยความสุขจนชินจนชำนาญจนคล่องแคล่วอารมณ์ไม่ดีมาหายใจทีเดียวปีติเต็มอยู่ในความรู้สึกความสุขเต็มอยู่ในความรู้สึกนี่เรียกว่าเราสามารถจะเรียกความสุขมาได้ทันทีที่เราต้องการที่นี่และเดี๋ยวนี้ด้วยการหายใจเพียงครั้งเดียวหมวดเวทนานุปัสสนาอานาปานสติหมวดที่2ฝึกชำนาญแล้วก็หายใจอยู่ในปีติและสุขตามที่ต้องการแล้วต่อไปก็ควบคุมมันได้ด้วยไม่ให้มันปรุงแต่งจนเฟ้อจนหลงในเรื่องความสุขนั้นแต่เดี๋ยวนี้เราเอาเป็นว่าในโลกนี้ปัจจุบันนี้เราต้องการจะมีความสงบสุขในจิตใจเลยเราหายใจตามวิธีของเรานี่ทีเดียวมาเลยมันเป็นความสุขความปีติความพอใจอยู่ในความรู้สึก เป็นการช่วยได้มากช่วยให้มีความรู้จับเท่าทันจิตใจควบคุมได้ตามที่ต้องการอยากจะให้เป็นสมาธิเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้นอยากจะมีความสุขรู้สึกเป็นสุขเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้นอยากจะให้พอใจตัวเองเต็มที่เมื่อไรก็ได้เมื่อนั้นนี่เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ถ้าไม่ต้องการก็ไม่รู้จะทำอะไรจะทำไปทำไมเดี๋ยวนี้เรื่องมันก็มีอย่างนี้อีกทีหนึ่งก็ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีอวัยวะฝึกฝนอบรมไว้อย่างเป็นนิดแนบเนียนสุขุมที่สุดมีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ฝึกฝนไว้ดีสงบระงับก็ได้กำเริบก็ได้ควบคุมได้จนกระทั่งว่าเราจะมีอวัยวะตาหูจมูกลิ้นกายใจในชั้นเป็นนิดชั้นพิเศษจะได้มีสมรรถนะสูงสุดในการเห็นภาพดูภาพได้ไกลกว่าเดิมได้ดีกว่าเดิมได้ละเอียดลึกซึ้งกว่าเดิมจะฟังเสียงได้ดีกว่าเดิมละเอียดได้ดีกว่าเดิมชัดเจนกว่าเดิมจะดมกลิ่นรู้กลิ่นได้ดีกว่าเดิมชัดเจนกว่าเดิมลิ้มรสทางลิ้นก็ได้ดีกว่าเดิมละเอียดละออสุขุมจะรู้สัมผัสที่มาถูกผิวหนังถูกร่างกายนี่ในลักษณะที่รู้ทันมีสติสัมปชัญญะรู้ได้ถูกต้องว่ามันจะมาไม่ไหนควบคุมมันได้ก็จะควบคุมจิตใจได้ดีกว่าเดิมนะก่อนนี่มันเมื่อจะโกรธมันก็โกรธมันจะรักมันก็รักมันจะโง่มันก็โง่มันสามารถจะควบคุมให้อยู่ในความเป็นปกตินี่เรียกว่าเราจะมีอวัยวะที่มีสมรรถนะดีกว่าเดิมตรงต่อความประสงค์ดีกว่าเดิมเป็นอันมากจะมีความสามารถที่จะทำจิตให้สงบเย็นในความหมายของนิพพานนิพพานไม่ได้แปลว่าตายนิพพานไม่ได้แปลว่าตายอย่าโง่เหมือนที่ได้ยินได้ฟังกันมาโง่ว่านิพพานแปลว่าตายในบาลีนิพพานไม่ได้แปลว่าตายแปลว่าชีวิตที่เย็นบุตุชนมีชีวิตที่มันร้อนถ้ามันพอได้รับอารมณ์สุขหรือทุกข์แล้วมันเกิดตัวกูของกูเกิดกิเลสตัณหาก็ร้อนไปหมดนิพพานอย่างที่หนึ่งแม้ว่าจะเกิดความรู้สึก
สุขเวทนาทุกขเวทนามันก็ยังไม่เกิดตัวกูมันหยุดมันควบคุมไว้ได้นิพพานที่สูงไปกว่านั้นอีกชั้นที่สองมันไม่เกิดความหมายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เลยเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์นิพพานชั้นสูงสุดนี่เขาเรียกว่าสัพปาทิเสสนิพพานรู้เป็นสุขเป็นทุกข์อนุปาทิเสสนิพพานไม่มีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ทั้งสองอย่างนี้ไม่เกิดตัวตนอย่าเข้าใจว่านิพพานนั่นแปลว่าตายหรืออีกนานก็จะได้นิพพานถ้าเราปฏิบัติธรรมะสำเร็จเรามีนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้คือไม่เกิดตัวกูไม่เกิดของกูไม่เกิดกิเลสไม่เกิดไฟมันก็เย็นนิพพานแปลว่าเย็นเย็นอกเย็นใจเมื่อเย็นธรรมดาเย็นทางวัตถุนี่ก็เรียกว่านิพพานเหมือนกันแหละสำหรับภาษาบาลีทานไฟเย็นอาหารเย็นน้ำร้อนเย็นหลอมโลหะเย็นอย่างนี้เรียกว่านิพพานทั้งนั้นแปลว่าเย็นมันจึงรู้ความหมายของนิพพานว่าเย็นแล้วก็มีความรู้สึกเย็นอกเย็นใจมันจะมีความรู้สึกชนิดนี้อยู่ตลอดเวลาเรียกว่าอยู่กับสิ่งสูงสุดจะเรียกว่าพระเจ้าก็ได้จะเรียกว่านิพพานก็ได้บางคนมีไสยศาสตร์ก็เรียกว่าพระเจ้าในลักษณะที่คุ้มครองป้องกันเยือกเย็นเป็นสุขก็ได้แต่ทางพุทธเรานี้ไม่มีพระเจ้ามีนิพพานดีกว่าจิตที่เย็นเพราะไม่มีไฟคือกิเลสแล้วก็เย็นสามารถจะอยู่กับความเย็นนี่เป็นปกติเข้าถึงความเป็นอันเดียวกันเลยนี่เป็นประโยชน์เป็นคุณค่าของการที่จะฝึกอานาปานสติให้ขอเข้าใจมันเป็นเรื่องของการป้องกันถ้าเราอยู่อย่างวิธีของอานาปานสติมันป้องกันไม่ให้เกิดกิเลสไม่เกิดกิเลสมันก็ไม่เกิดร้อนคือไฟคือไม่เกิดทุกข์แม้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขเห็นได้แก้ไขความทุกข์นั้นได้คือขจัดออกไปได้โดยสติที่ฝึกไว้ดีวิเศษกว่านั้นอีกก็คือว่าทำให้ไม่มีกิเลสนั้นทำให้ไม่อยากอะไรไม่หิวอะไรไม่ต้องการอะไรจนเดือดร้อนมันไม่หิวอะไรมันจะอิ่มอยู่ตลอดเวลาเพราะมันไม่ต้องการเพราะมันเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันก็เลยไม่ต้องการอะไรเนี่ยคุณคิดดูมันไม่ต้องการอะไรมันก็เลยอิ่มอยู่ตลอดเวลาเป็นภาษาที่พูดแล้วจะไม่มีใครเชื่อมันจะไม่หิวอะไรทั้งทางวัตถุทั้งทางจิตใจอยู่ตลอดเวลาถ้าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมะข้อนี้มันไม่หิวเนี่ยก็คืออิ่มมันไม่หิวมันก็คืออิ่มคิดดูดีถ้ามันหิวมันคือไม่อิ่มเดี๋ยวนี้สติปัญญามันมากพอจนถึงไม่ปรารถนาไอ้สิ่งที่เป็นเหยื่อของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสผลตภะธรรมารมณ์อะไรก็ตามมันไม่ต้องการมันไม่ต้องการมันเห็นเป็นของหลอกมันอยากจะอยู่สงบมันอยากจะไม่ให้มีอะไรรบกวนเรียกว่าว่างไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดีไม่ชั่วไม่บุญไม่บาปไม่ได้ไม่เสียไม่แพ้ไม่ชนะไม่เสียเปรียบไม่เอาเปรียบไม่ทุกคู่เรียกว่ามันอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างบนเนื้อดีเนื้อชั่วเดี๋ยวนี้มันยังบ้าดีบ้าสุขบ้าได้บ้ารวยบ้าสวยบ้าเอาเปรียบอย่างนี้มันเรียกว่าไม่มีธรรมะแล้วมันจะหิวเรื่อยๆไปคนชนิดนี้เราจะมีชีวิตชนิดที่ไม่หิวชนิดที่ไม่บ้าซ้ายหรือบ้าขวาดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ได้เสียถ้าฉะนั้นยังเป็นซ้ายเป็นขวาอย่างนี้เราไม่ต้องการเราต้องการจะอยู่เนื้อ
เพื่อฟังกันง่ายๆหน่อยก็ไม่ดีใจและไม่เสียใจเพราะคำพูดนี้ทุกคนรู้จักดีว่าดีใจเป็นอย่างไรเสียใจเป็นอย่างไรดีใจก็ปั่นป่วนอยู่ในจิตใจก็ความดีใจมากนักก็กินข้าวไม่ลงดีใจเพราะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็แทบจะไม่ต้องกินอาหารเสียใจก็ไม่ไหวเหมือนกันมันก็ปั่นป่วนไปอีกแบบหนึ่งนั่นที่ดีที่สุดก็คือไม่ดีใจไม่เสียใจมันดีที่ไม่คู่กับชั่วไอ้ดีที่คู่กับชั่วนั้นไม่ไหวนี่มันดีที่อยู่เนื้อดีเนื้อชั่วให้สังเกตดูว่าเราเคยดีใจเสียใจมามากแล้วเสียใจก็กินข้าวไม่ค่อยลงดีใจก็กินข้าวไม่ค่อยลงเสียใจก็นอนหลับยากดีใจก็นอนหลับยากทำไม่ทั้งสองอย่างนอนหลับสบายกินข้าวอร่อยนี่เรียกว่าความที่มันไม่ตกไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่ขอให้สังเกตดูให้ดีว่าเรามันเคยหลงแต่เรื่องดีใจเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องหัวเราะไม่ชอบร้องไห้ชอบหัวเราะไม่ชอบเสียใจแต่ชอบดีใจชอบอร่อยสนุกสนานในหารู้ไหมว่านั่นก็คือความไม่พักผ่อนสนุกสนานไปดูหนังดูละครไปด้วยกันนี่มันไม่พักผ่อนแต่ความพักผ่อนมันมีจิตที่อยู่เหนือนั้นนี่เรียกว่าเรารู้จักสิ่งทั้งปวงในโลกในจักรวาลนี้ว่าไม่หลงกับมันไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่เป็นซ้ายไม่เป็นขวาไม่เป็นอะไรแต่อยู่ด้วยความสงบสุขเป็นอิสระเนื้อใช้คำว่าเนื้อดีกว่าถ้าอยู่ในระหว่างนะมันยังไม่แน่ระหว่างดีระหว่างชั่วนะมันไม่แน่ไปหาดีหาชั่วเข้าไม่ทันรู้ก็ได้อยู่เนื้อซะเลยพ้นไปซะเลยไม่ต้องเอียงไปดีหรือชั่วทางไหนทางใดทางหนึ่งเรียกว่ามันเป็นการสูงสุดในฝ่ายจิตแล้วก็ไม่มีใครสอนให้สูงสุดไปกว่านี้ได้การพัฒนาในด้านจิตด้านวิญญาณเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้มัวพัฒนากันแต่ด้านวัตถุไม่ได้ไปอบรมจิตใจให้อยู่เหนือปัญหาเลยให้ไปบ้าดีหลงดีมากขึ้นไปอีกอย่างนี้ไม่ไหวมันไม่ดับทุกข์มันบ้าดีหรือบ้าชั่วก็ไม่ไหวทั้งสองอย่างไอ้บ้าดีก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วมันจะกลายเป็นคนอวดดีเมาดีหลงดีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเราจะมีความปกติทำงานด้วยจิตปกติไม่ทำงานด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านบ้าดีหลงดีเหล่านั้นเป็นต้นผู้ที่พอใจพัฒนาสนใจเป็นนักพัฒนาก็คอยรู้ตัวว่าการพัฒนาทางวัตถุนั้นไม่พอต้องพัฒนาทางจิตใจด้วยถ้าจิตใจพัฒนาแล้วทางวัตถุหรือทางกายมันจะพัฒนาตามเพราะว่าวัตถุหรือร่างกายนี่เป็นไปตามอำนาจของจิตใจมันสั่งได้บังคับได้จัดการได้มันพัฒนาจิตใจให้สูงเข้าไว้เถิดแล้วก็จะพัฒนาวัตถุหรือพัฒนากายได้โดยแน่นอนถ้าขอให้ผู้ที่พัฒนานี่รู้ว่าการพัฒนาจิตนั่นสำคัญกว่าทางกายอย่างที่จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เรื่องต่ำสุดคือวัตถุก็ให้มันเจริญตามสมควรสูงขึ้นมาเรื่องทางกายมันก็ให้เจริญตามสมควรแต่สูงสุดคือทางจิตให้มันเจริญที่สุดเท่าที่มันจะเจริญได้แล้วมันก็จะดึงกายดึงวัตถุตามขึ้นมาได้โดยไม่ต้องสงสัยมันเหมือนกับบังคับตัวเองได้ก่อนแล้วก็บังคับทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าเราควบคุมความรู้สึกของจิตในส่วนนี้ได้ก็ควบคุมทุกอย่างได้ควบคุมความรู้สึกสุขทุกข์ได้ก็ควบคุมได้หมดทั้งโลกโลกนี้มันไม่มีอะไรนอกจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเป็นสุขและเป็นทุกข์
เราควบคุมได้เราไม่ต้องการเราต้องการไม่สุขไม่ทุกข์ต้องการว่างต้องการอิสระต้องการเสรีภาพไม่สุขและทุกข์มันอยู่เหนือจิตใจแต่เราก็ไม่รู้เราก็ยังมัวเมาหลงในความสุขความทุกข์บ้าบุญบ้าชื่อเสียงลาภยศอำนาจวาสนาอยู่นั่นแหละจะเรียนอานาปานสติไปหาเงินทองข้าวของอำนาจวาสนานั้นมันก็ได้บ้างเหมือนกันแต่ไม่ใช่ความประสงค์แล้วนี่มันก็ไม่ดีวิเศษไปกว่าที่เขามีกันอยู่แล้วฝึกฝนธรรมะอานาปานสติเพื่อมีจิตใจอยู่สูงเหนือสิ่งเหล่านั้นต่างหากรู้ความสูงของจิตใจอยู่เหนือสิ่งที่มันยั่วยวนพูดอย่างวิทยาศาสตร์กันก็บวกหรือลบเป็นบวกก็ไม่ไหวเป็นลบก็ไม่ไหวไม่บวกไม่ลบนั่นแหละดีที่สุดไม่รักไม่โกรธนั่นดีที่สุดไม่ทั้งสองฝ่ายน่ะดีที่สุดคือมันอยู่เหนืออยู่เรื่อยไปมันเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของผู้รู้ของพระพุทธเจ้าผู้อารยธรรมนี่มันก็ยังไม่สูงเท่าไรมันยังบ้าดีลงดีได้ถ้าพูดว่าวัฒนธรรมแท้จริงแล้วมันก็สูงกว่านั้นแต่ตัวหนังสือมันไม่ค่อยแน่น่าจะให้ความหมายมันอย่างไรบางคนอาจจะให้ความหมายแก่คำว่าอารยธรรมนี่สูงกว่าวัฒนธรรมก็ไปดูเองกันแล้วกันอารยธรรม civilization นี่มันมักจะเป็นเรื่องทางวัตถุเจริญทางวัตถุไม่ใช่มีเรื่องทางจิตใจแต่ถ้ามันเป็นวัฒนธรรมนี่มันไปได้ไกลขึ้นไปจากวัตถุไปถึงในเรื่องทางจิตใจเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสูงสุดของวัฒนธรรมกระทั่งว่าถ้ามันเป็นเรื่องศาสนานั่นแหละมันสูงสุดหมดเลยสูงขึ้นไปกว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องทางจิตใจโดยสมบูรณ์ที่สุดมีจิตใจชนิดที่อยู่เหนือโลกก็ใช่ก็มาอยู่เหนือโลกข้อนี้อย่าเข้าใจผิดจนกลัวเหนือโลกแล้วไม่จะต้องตายไม่ใช่อยู่ในโลกนี่แต่ว่ามันไม่มีอิทธิพลใดๆในโลกมาครอบงำได้ไม่มีอะไรมาทำให้หวั่นไหวได้ไม่มีอะไรมาทำให้หัวเราะหรือร้องไห้ได้ไม่มีอะไรมาทำให้กลัวได้ไม่มีสิ่งใดในโลกมาทำให้หวั่นไหวได้นี่จะไปอยู่เหนือโลกร่างกายก็อยู่ในโลกกินอยู่ในโลกนั่งนอนในโลกแต่ไม่มีอะไรในโลกมาทำให้หวั่นไหวได้อย่างนี้เขาเรียกว่าอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระถ้ายังหัวร้องไห้ง่ายหวั่นไหวไปตามอย่างนี้ก็เรียกมันอยู่ใต้โลกเรื่องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเข้ามาสับเปลี่ยนทำให้ยินดีทำให้ยินร้ายทำให้เป็นบวกทำให้เป็นลบนี่คือคนธรรมดาจะต้องกระโดดโลดเต้นไม่มีการหยุดพักผ่อนถ้าจิตมันถูกปรุงแต่งอย่างนั้นไม่ได้นั่นแหละมันจึงจะเป็นการพักผ่อนไม่มีอะไรมาทำให้หัวเราะไม่มีอะไรมาทำให้ร้องไห้ทำไม่ได้มันปกติอยู่เสมอเนี่ยขอให้เราสนใจว่าไอ้ความสุขที่สุดมันอยู่ที่นั่นคือเป็นอิสระทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องการแล้วก็จะมาฝึกธรรมะชนิดนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ต้องการถ้าเรายังต้องการจะเป็นคนหัวเราะร้องไห้อยู่ในโลกก็ไม่ต้องมาฝึกเรื่องอย่างนี้เห็นนั้นว่าการมาฝึกอานาปานสติเนี่ยมันเป็นการพัฒนาสูงสุดในด้านจิตด้านวิญญาณเราจะนำให้กายและวัตถุสูงไปตามถ้าต้องการก็เอาให้สนใจทีนี้มันก็จะต้องดูว่าความรู้ของพระพุทธเจ้านั่นท่านพยายามกว่าจะตรัสรู้ถ้าจะเอาชีวิตเขาแลกพยายามอย่างยิ่งอย่างเคร่งเครียดมันเอาชีวิตเขาแลกได้ความรู้ข้อนี้มา
นี่พวกเรานี่มันโชคดีพวกชุบมือเปิดไม่ต้องไปทำอย่างพระพุทธเจ้าก็ได้รับการสั่งสอนให้รู้เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านต้องลำบากเอาชีวิตเขาแลกเป็นเวลานานกว่าจะได้มาเราเป็นพวกชุบมือเปิบเขาทำไว้เสร็จก็เอาแต่แล้วระวังให้ดีชุบมือเปิบยังไม่ได้ประโยชน์อะไรมันไม่รู้อะไรมันไม่ใช่เป็นประโยชน์อะไรได้ยังโง่เท่าเดิมมาเรียนมากๆมันก็ไม่ปฏิบัติได้นี่ขอให้รู้ไว้นะว่าเรียนนั้นมันรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ถ้ารู้ก็ดีรู้ธรรมะมันก็ดีแต่มันยังว่ามีธรรมะหรือไม่บางคนรู้ธรรมะมากมายแต่ไม่มีธรรมะในเนื้อในตัวเลยที่กายวาจาใจไม่มีธรรมะเลยแม้มันจะรู้ธรรมะพูดคล่องเป็นนักประพันธ์เป็นอะไรก็ตามเนี่ยรู้ธรรมะแต่ไม่มีธรรมะมันคนมีธรรมะแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีศาสตราอาวุธไม่ได้ใช้นี่มีแต่ไม่ได้ใช้มีธรรมะแล้วไม่ได้ใช้ธรรมะใช้ธรรมะก็ยังว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ประโยชน์สำเร็จหรือไม่สำเร็จมันใช้ธรรมะอย่างไม่สำเร็จไม่มีประโยชน์อย่างนี้ก็มีท่านขอให้เรามาทำกันดีๆว่ามันต้องใช้สำเร็จประโยชน์แก่ตนเองแก่ผู้อื่นหรือแก่ทั้งสองฝ่ายด้วยกันนี่การที่จะมาฝึกจิตใจในระดับนี้ก็หมายความว่าให้มันมีครบให้มันได้เล่าเรียนให้มันรู้ธรรมะแล้วก็มีธรรมะก็ใช้ธรรมะก็ใช้มันถูกให้มีประโยชน์ต้องฝึกกันมากถึงขนาดนี้นี่เราได้สมัครที่จะทำอะไรเท่าไรมากน้อยเท่าไรแล้วจะได้อะไรถ้าพอใจถ้าเป็นที่ต้องการก็เอากันทำกันต่อไปโชคดีจะได้ชุบมือเปิดพระพุทธเจ้าค้นคว้ามาให้เสร็จพระสงฆ์ก็สอนสืบต่อกันมาจนมาถึงเราพวกชุบมือเปิดขออย่าให้โง่เท่าเดิมชุบมือเปิดอย่างที่เหมือนกันเนี่ยมีธรรมะก็ไม่ใช่หรือว่ารู้ธรรมะก็ไม่มีธรรมะหรือเรียนธรรมะมันก็ไม่รู้ใจรู้จริงมันต้องปฏิบัติเพียงแต่ได้ยินได้ฟังได้คิดได้นึกนี่ยังไม่รู้จริงมันต้องปฏิบัติอย่างที่เรากำลังจะปฏิบัติที่เรียกว่าปฏิบัติอานาปานสตินี่คือปฏิบัติแล้วมันจะรู้จริงขอให้ทุกคนมองไว้อย่างนี้แล้วก็ให้ดูลึกลงไปถึงว่าธรรมชาติได้ให้ทุนรอนมาอย่างดีเดิมพันมาอย่างดีคือให้ได้ความเป็นมนุษย์นั่นได้ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นี่ก็เป็นทุนรอนอย่างดีและให้สติปัญญามาอย่างพอตัวสำหรับจะเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นทุนรอนอย่างดีสติปัญญานั่นแหละจะต้องมาใช้เป็นประโยชน์อย่ามันเสียเปล่ามีทุนมีรอนเสียเปล่าเอามาใช้สำเร็จประโยชน์ด้วยการศึกษาได้รู้ได้ปฏิบัติอย่างที่เรากำลังจะปฏิบัตินี่จะได้ใช้ทุนรอนให้มันเป็นประโยชน์อย่ามันเป็นมันเปล่าอยากจะบอกต่อไปถึงว่าธรรมะนี่มันก็ไม่ได้ยากลำบากจนเหลือวิสัยแล้วมันยากลำบากเมื่อทำไม่ถูกเมื่อไม่รู้เมื่อโง่เข้าไปเกี่ยวข้องก็ยากลำบากถ้าฉลาดพอสมควรมีความตั้งใจจริงมีความตั้งใจดีมันก็ไม่ยากเกินไปมันอยู่ในวิสัยที่จะปฏิบัติได้พระพุทธเจ้าท่านต้องสอนสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยอย่าไปคิดว่ามันเหลือวิสัยมันเป็นสิ่งที่ทำได้เมื่อทำจริงมันไม่เหลือวิสัยอย่างหนึ่งมันที่น่าจะรู้กันไว้ว่าความทุกข์นี่มันไม่ได้มีอยู่ก่อนกิเลสก็ดีความทุกข์ก็ดีไม่ได้ติดอยู่ในใจไม่ได้มีอยู่ในใจมันไม่มีมาแต่มันเพิ่งเกิดทีหลังใจล้วนๆไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์แต่ปัจจัยมันโง่มันก็สร้างกิเลสและความทุกข์ขึ้นมานี่
ใจแท้ๆเดิมพันทุนรอนของเราแท้ๆเป็นใจที่ไม่มีกิเลสเป็นใจที่ไม่มีความทุกข์เขาเรียกว่าจิตประภัสสรจิตเกลี้ยงจิตเรืองแสงจิตอย่างที่ไม่มีกิเลสนั่นเป็นของเดิมพอเผลอทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่รับเอาอารมณ์นี้เข้าไปอย่างโง่มันก็เกิดกิเลสมันก็หมดประภัสสรก็เป็นทุกข์จิตที่ไม่เคยมีความทุกข์มันกลายเป็นจิตที่มีความทุกข์จิตเดิมแท้ๆของเดิมแท้ๆไม่มีความทุกข์ที่เป็นความทุกข์นี่เป็นของใหม่นั่นขอให้เราทุกคนรู้รักษาของเดิมไว้ดีๆรักษาของเดิมไว้ดีๆแล้วมันก็จะไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์มาฝึกอานาปานสติให้แตกฉานให้คล่องแคล่วนี่จะได้วิธีที่รักษาของเดิมไว้ดีๆป้องกันไม่ให้กิเลสและความทุกข์เกิดขึ้นมาในจิตหรือในขอบเขตของจิตก็ยังคงประภัสสรอยู่ตามเดิมนี่ที่เรียกมันไม่เหลือวิสัยมันหมายถึงข้อนี้หมายความว่ากิเลสและทุกข์ไม่ได้ติดมาแต่สันดานเดิมมันเกิดมาจากท้องแม่มันก็ติดมาแล้วไม่ใช่มันเกิดมาในจิตที่มันเกลี้ยงแต่พอมันเกิดมาแล้วที่มันเริ่มโง่มากขึ้นกิเลสความทุกข์ก็เกิดมากขึ้นเป็นหลงความอร่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไปเกิดขัดใจเมื่อไม่ได้อย่างใจมันเกิดกิเลสทั้งสองฝ่ายฝ่ายบวกและฝ่ายลบก็เกิดเรื่อยมาจนเป็นทุกข์เหมือนอย่างที่เรามีนี่ของเดิมไม่มีทุกข์ความทุกข์นี่ของใหม่ทีนี้ก็มาเรียนวิธีที่จะป้องกันไม่ให้ของเดิมเนี่ยกลายเป็นของทุกข์หรือของใหม่หรือแม้ว่าความทุกข์จะเกิดขึ้นมาบ้างก็รู้จักสกัดออกไปสลัดออกไปนี่เป็นผลพิเศษของอานาปานสติรู้ไว้เถอะว่าจิตแท้ๆทั้งของเราไม่ได้เป็นทุกข์ไม่มีกิเลสมันเพิ่งเกิดนั่นมันก็ไม่ยากเกินไปแล้วไม่เหลือวิสัยที่จะรักษาว่าอย่ามันเกิดกิเลสมีสติฝึกไว้อย่างดีในอานาปานสติแล้วก็ควบคุมผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะมันไม่โง่ผัสสะมันไม่ยอมโง่แล้วมันเป็นผัสสะฉลาดมันจะเกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์มันก็ไม่เกิดกิเลสไม่เกิดโง่เป็นตัวตนขึ้นมานี่มันเข้ารูปแบบที่ว่าแม้มันจะรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์มันก็เช่นนั่นเองไม่ต้องเกิดกิเลสรักไม่ต้องกิเลสเกิดกิเลสโกรธหรือเกลียดถ้าเวทนามันมีได้สองอย่างคือสุขหรือทุกข์ถ้ามันโง่มันก็ยินดีพอใจเมื่อสุขโกรธแค้นเมื่อเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่ความสงบถ้ามีสติพอเมื่อผัสสะแล้วควบคุมผัสสะไว้ได้เวทนาก็ไม่อาจจะหลอกลวงได้ไม่หลอกลวงในแง่ของความสุขให้เลิงไม่หลอกลวงในแง่ความทุกข์ให้กลัวมันไม่มีนี่รู้ว่าเราสามารถที่จะควบคุมเวทนากระทั่งว่าควบคุมผัสสะก่อนเวทนาเมื่อผัสสะเวทนาทำอะไรเราไม่ได้ในโลกนี้ก็เรียกว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่เป็นอันตรายแก่เราควบคุมโลกได้ในโลกมันย่ำยีครอบงำเราได้แต่ว่าคนโง่มันไม่ต้องการหรอกชาติโง่มันไม่ต้องการมันต้องการแต่อร่อยสนุกสนานท่าเดียวมันไม่ต้องการความบริสุทธิ์อิสระเสรีเกลี้ยงเกลามันไม่ต้องการมันต้องการแต่อร่อยทางเนื้อทางหนังสวนเสเฮฮาไปตามเรื่องนั่นแหละแล้วก็ดูเองว่ามันที่สุดในที่สุดมันจะจบลงอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนเข้าใจเรื่องที่ว่าจะปฏิบัติต่อไปนี่กันให้ถูกต้องเสียก่อนว่ามันจะได้อะไรมันจะได้อะไรมันจะได้อะไรนั่นตรงกับความต้องการของเราหรือไม่ถ้าเรายังต้องการที่จะสนุกสนานไปในเรื่องของกิเลสแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์มันฟื้นความรู้สึกมันก็งมงายถ้าเราต้องการจะชนะกิเลสชนะสิ่งที่รบกวนจิตใจหรือชนะความหลอกลวงของอารมณ์ในโลกนี่นะก็ได้ก็ดีก็ถูกมาฝึกธรรมะมาฝึกอานาปานสติให้มีจิตใจอยู่เหนืออิทธิพลของบวกของลบของได้ของเสียของแพ้ของชนะของดีของชั่ว
คือไม่ซ้ายไม่ขวานะเรียกว่าอยู่สูงสุดไม่เป็นซ้ายไม่เป็นขวานี่เรียกว่าสิ่งที่ควรจะทราบกันเสียก่อนแต่ที่จะลงมือปฏิบัติถ้าท่านพอใจในผลของการปฏิบัติว่ามันมีอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็จะดีมากก็จะเกิดความพอใจฉันทะวิริยะความเพียรจิตตะเอาใจใส่วิมังสาสอดส่องนี่ที่เรียกว่าอิทธิบาทนั่นน่ะได้โดยง่ายก็มองเห็นผลประโยชน์ของสิ่งที่จะได้รับจนเกิดอิทธิบาทครบถ้วนในสิ่งที่จะกระทำการกระทำนั่นก็จะง่ายจะไม่เหลือวิสัยและจะง่ายที่จะทำได้เราไปใคร่ครวญดูดีๆว่าเราต้องการสิ่งนี้จริงเราต้องการผลอย่างนี้จริงและการกระทำนี้จะช่วยให้ได้รับผลอย่างนี้จริงแล้วมันก็จะได้ตามที่ต้องการจะเป็นมนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์ไม่เสียทีที่เป็นมนุษย์และได้พบกับพุทธศาสนามนุษย์เราใจสูงนะตัวใจสูงอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์นะถ้าจิตใจต่ำก็จมลงไปในกิเลสจมลงไปในความทุกข์นี่มันไม่สูงถ้าจิตใจสูงมันอยู่เหนือกิเลสเหนือปัญหามันไม่มีความทุกข์นี่เขาเรียกว่ามนุษย์ธรรมดาใจมันต่ำมันเป็นเพียงคนเป็นคนธรรมดาถ้าเป็นมนุษย์มันก็สูงกว่าคนเพราะจิตใจมันสูงถ้าเรามีจิตใจสูงกิเลสและความทุกข์ก็ท่วมทับครอบงำไม่ได้เราก็ไม่มีกิเลสและไม่มีความทุกข์ทั้งหมดนี้ก็ทำเพื่อให้เราได้เป็นมนุษย์ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบกับพุทธศาสนาคือวิธีที่จะทำให้เป็นมนุษย์นั่นเองถ้ามีจิตใจอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์ทั้งปวงนั่นคือพระพุทธศาสนาจะเป็นพระพุทธศาสนา 84,000 ธรรมขันธ์ถ้ามากมายเท่าไรก็ตามมันอยู่ตรงนี้เพื่อจะยกจิตใจขึ้นมาเสียจากความทุกข์กิเลสและความทุกข์จะเป็นมนุษย์จนได้พุทธศาสนาจึงคือวิชาความสร้างความเป็นมนุษย์ให้ถูกต้องสมบูรณ์ถ้าต้องการอย่างนี้ก็เอาก็จะสนใจกันต่อไปปฏิบัติกันต่อไป นี่สรุปความว่าเรื่องที่ควรทราบเสียก่อนแต่ที่จะลงมือปฏิบัติขอให้เอาไปใคร่ครวญให้ดีเข้าใจแจ่มแจ้งจนพอใจมีฉันทะอย่างยิ่งในการที่จะปฏิบัติธรรมนี้แล้วมันจะเกิดความง่ายความสะดวกได้ในการศึกษาและปฏิบัติเป็นแน่นอนพูดกันถึงเรื่องที่ควรจะทราบก่อนการลงมือปฏิบัติพอสมควรแก่เวลาแล้วขอยุติการบรรยายในการพูดกันครั้งแรกนี้ไว้เพียงเท่านี้